อย่าปล่อยให้ตับอ่อนแอมากไปกว่านี้สุดเครื่องดื่มช่วยล้างพิษตกค้างในตับลดระดับคอเลสเตอรอลคุณจะรู้ว่าร่างกายของคุณมีปัญหาได้อย่างไรหากระบบย่อยอาหารของคุณมีอาการบวมและระคายเคืองจะทำให้คุณหายใจลำบากหรือเกิดอาการวิงเวียนและหัวใจของคุณจะเริ่มทำงานผิดปกติสิ่งนี้มีผลต่ออวัยวะส่วนอื่นๆของคุณหรือไม่คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตับและไตของคุณมีปัญหาอะไรจนกว่าสถานการณ์เริ่มวิกฤตเพียงเพราะคุณไม่ได้รู้สึกถึงพวกมันก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องละเลยตับไม่เพียงแต่ช่วยล้างพิษในร่างกายของคุณมันยังช่วยกักเก็บน้ำตาลและสารอาหารและแปลงเป็นฮีโมโกลบินอินซูลินและฮอร์โมนแปลงสารแอมโมเนียสารยูเรียช่วยเพิ่มการเผาผลาญและทำลายเซลล์เม็ดเลือดแดงเก่าวิธีดูแลตับของคุณเนื่องจากตับของคุณกรองสารพิษและของเสียทุกอย่างที่คุณนำเข้าสู่ร่างกายวิธีที่ง่ายที่สุดที่จะทำให้ตับของคุณมีสุขภาพดีคือการบริโภคอาหารออร์แกนิกซึ่งมันอุดมไปด้วยไฟเบอร์และสารอาหารมากมายนอกจากนี้คุณยังจำเป็นต้องบริโภคอย่างต่อเนื่องและหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้และพยายามลดอาหารจำพวกน้ำตาลท้ายสุดอยู่ให้ห่างจากการใช้ยาให้ได้มากที่สุดหากคุณพบว่าตัวเองมักมีอาการอ่อนเพลียอยู่เป็นประจำควรดีท็อกซ์ตับของคุณด้วยเครื่องดื่มที่ทำได้ง่ายๆนี้มันจะช่วยให้ตับของคุณกลับมาแข็งแรงเครื่องดื่มสำหรับบำรุงและทำความสะอาดตับส่วนผสมใบสะระแหน่สด1กำมือน้ำส้มขูดเปลือกส้มใส่ไปด้วยเศษ1ส่วน2ลบ1ถ้วยน้ำมะนาวคั้นสด1ช้อนชาและเปลือกมะนาว1ช้อนชาน้ำ1ลิตรน้ำผึ้งเพื่อเพิ่มรสชาติวิธีทำนำน้ำไปต้มให้เดือดแล้วใส่ใบสะระแหน่ลงไปเคี่ยวอีกประมาณ5นาทีนำออกจากความร้อนและทิ้งไว้ให้เย็นเติมน้ำมะนาวและน้ำส้มพร้อมด้วยเปลือกมะนาวขูดลงไปท้ายสุดใส่น้ำผึ้งลงไปเล็กน้อยเพื่อเพิ่มรสชาติส่วนผสมแต่ละอย่างมีประโยชน์อย่างไรใบสะระแหน่ใบสะระแหน่อัดแน่นไปด้วยสารไฟโตอิสโตรเจนฟีทาสโตรเกนที่สามารถป้องกันไวรัสตับอักเสบซีแม้ว่าสารไฟโตอิสโตรเจนอาจก่อปัญหากับระบบสืบพันธุ์และนำไปสู่การเกิดโรคมะเร็งแต่ถ้าได้รับสารไฟโตอิสโตรเจนในปริมาณเพียงเล็กน้อยมันจะช่วยหยุดการสร้างไวรัส RNA ส้มอุดมไปด้วยวิตามินซีซึ่งสามารถต่อสู้กับการอักเสบและป้องกันความผิดปกติของหัวใจและหลอดเลือดสายตาและความบกพร่องของระบบภูมิคุ้มกันเยื่อบางๆของผลไม้ชนิดนี้สามารถทำหน้าที่เป็นฟองน้ำที่ช่วยขับน้ำรวมถึงกรองเอาสารพิษจากตับออกจากเลือดของคุณมะนาวเป็นแหล่งรวมของซิตเรตซึ่งเป็นตัวขัดขวางการทำงานของสารพิษและช่วยเพิ่มสมรรถภาพให้กับร่างกายนักวิจัยยังได้ค้นพบว่าสารในเปลือกมะนาวช่วยให้ระดับน้ำตาลในเลือดลดลงและลดระดับคอเลสเตอรอลซึ่งเป็นประโยชน์ต่อตับในการเกิดไขมันสะสมนิตยสารเภสัชวิทยา BMC ไบโอเมดเซ็นทรัลได้ตีพิมพ์การศึกษาวิจัยครั้งนี้ว่าสารไบโอฟลาโวนอยด์ไบโอฟลาโวนอยด์ที่พบในเปลือกมะนาวสามารถป้องกันการตกเลือดในตับและยังมีฤทธิ์ยับยั้งสารพิษในตับได้อีกเช่นกัน